ไปแล้วเห็นนึกขึ้นได้ดูอ่ะหาดูอ่ะวิ่งครับวืดวืดอ่ะที่รอบมันเรื่องแว้ดยาวนะต้องเอาตัวช็อตให้สวยบรรยากาศยามเย็นครับแสงพระอาทิตย์ลำไหลมันวิ่งข้าม มันไปทื่อๆทำอะไรมันไม่ได้ดูดูแล้วแต่ลังอ่ะดูดูแล้วกันนะดูตาเวทเล็กด้วยเหมือนมอเตอร์ไซค์ใส่เกียร์หนึ่งอะดูไปแล้วเห็นนึกขึ้นได้ดูดูอ่ะหาดูอ่ะไปแล้วเฮ้ยน้ำหมดหลอดเปล่าไม่หมดหรอกเยอะมันไปยาวแล้วนะปลาบึกแน่เลยวะเห็นสปูนหน่อยๆแล้วยังไม่เห็นเดินเถอะเดินเดี๋ยวหมดไปแล้วปลาบึกแง่เลยแล้วดูสภาพเบ็ดครับวิ่งครับมุดต้นไม้อีกปลาซ้ายครับปลาซ้ายปลาบึกกระหาครับสภาพเบ็ดเหมาะกับงานมากชุดนี้ไม่น่าถึง500แล้วดูกินแบบโอ้บึกแน่นอนถือเลยถือแล้วอ่ะเอาครึ่งชั่วโมงต้องมีอ่ะถือแล้วไปอีกแล้วปลาฝาครับปลาฝาตะโกนบอกนั่นเลยแมนแมนโดนปลาบึกว่ะเอาละมีอะไรขนมาเลยอาการวิ่งน่าใช่นะสีแดงมันไม่ถือนะมันเริ่มถือแล้วนะปลาฝาครับปลาฝากลับที่เก่าครับเติมเอ็นในลอกได้ไหมนิดนึงใช่ไหมใช่เหมือนใช่มานี่แล้วครับไม่รู้ใช่ปลาบึกป่ะครับอุ้ยน้ำม้วนเลยไปแล้วอีกยาวไกลสภาพเบ็ดเบ็ดก็ไม่สมประกอบดีนะตะกอผูกใหม่ถึงได้อยู่ได้เป็นตะกร้อเก่าน่าจะขาดเอาคันเล็กก็ได้ไม่เป็นไรแล้วดูเอาคันเล็กมาแล้วโดนอย่างเงี้ยนั่นน่ะดิแม่งวิ่งทื่อเลยทันไม่ยอมหยุดเลยไม่รู้ป่าอะไรวันนั้นเขาโดนก็พันกอฝั่งนู้นได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ขาดไม่รู้ใช่ก็แต่มันดึงเหมือนใช่แล้วมันใช่เราบึกเนี่ยมันทื่ออยู่นั่นน่ะดีกว่าเราที่เนี่ยดีกว่าไม่มีถ้าหวายมันน่าจะไอ้นี่มันทื่อทีเดียวไปนู่นเลยยังไม่ขึ้นน้ำเลยเนี่ยหนึ่งอ่ะปล่อยเม็ดแล้วบึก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 ใช่ปะบึกบึกแม่งไหลเอาเบ็ดพุ่งไปนู่นดีไม่หล่นเนี่ยมาแล้วลอยตัวแล้วอยู่งั้นอ่ะเมื่อกี้เอ็นจะหมดล่อต้องวิ่งหมดล่อต้องวิ่งตามทำท่าจะไม่วิ่งไม่เห็นไส้ตะปูนหายลุกพึบเลยตัวขาดไหมเหรอไม่ขาดหรอกขาดขาดถูกขาดสิ
บอกอย่างนี้เอาคันเล็กก็พอปลาทับทิมไม่ต้องคันใหญ่หรอกปล่อยเม็ดนะปุ๋ยก็จะตกปลาทับทิมไงตกปลาปนินไงใช่ป่ะดีนะตะก้อมผูกใหม่ทำไมปนินสู้ดีจังดูปนินปนินปนินยาวเป็นเม็ดเลยดูดิปนินทำไมสู้ดีอ่ะดูในปลายตื้อตื้อเลยเด็ดมีต้นโดนแล้วครับปลาบึกใช่ป่ะใช่ใช่อ่ะเห็นแล้วครับปลาบึกมาอีกแล้วครับพี่ต้นจับหางจับหางจับจับเงี้ยงจับจับเงี้ยงจับเงี้ยงจับเงี้ยงจับหางโอ้ยโอ้ยใช่จริงด้วยมี6-7โลเฮ้ยมึงถึงเงี้ยงอย่ามึงโดนเงี้ยงอุ้ยน่าจะ10แล้วมั้งเป็ดตัวนิดเดียวนี่เป็ดตัวเล็กครับตัวสองนี่ครับดีนะแต่ก็อุปกรณ์ชุดไม่ถึง500ดูชุดยกเลยพี่ต้นยงยกกับชุดชุดเบ็ด200กว่าบาทครับอุ้ยบอกหน้าดินลุย100เดียวมาวัดมาวัดดวงกันเอานะอุ้ยเกือบหลุดแล้วอ่ะ